ยาไข่นามมวยก็มุสุนตุมาลำเร่มวยชงเดลาละไงมีไงดะชิโกนาวมุสุจะไอมันจ่อมันนังนี่ก็ชิเพมุสุนตุมกุนวางูนาสกาไอดะแต่ว่าก็ชโรเทจึงคุไอดะเลนี้มีก็แต่ลาวาก็ชโรเพเขาชโรพอดนี้ก็นำเดวันดูสักกับกะเลงูสุญญังชโรมุงไม่เลยงูนะฉันคงก็นำเดสามวาไซดะนำก็ดูเฉยก็จ้าวาชะวันดูละไงลูกกับไอเทเชแต่วันดูเพภายนามาดูจูไกรตัวสิงนาละไงลานาเชแต่ลาวาก็ชีภายนามกาเดก็จูนี่เพอากาศเก่าชโรภายนามกาเดก็จูมุงอากาศเก่าไอชาเชภายเรนะตาเดพระชานามาดูภายวานาคุเรไซดะแต่เฉลยแต่ลาวาก็ชโรเพเขาชโรนักเตะภายเฉลยอักลาขมูยอฉันขานาอักลีมุงขมูยอฉันครีนางูสุนนะเชแต่วันดูฉันเว้ภายวาสดะไรติมชโรภายมกานาชิงนาก็จูกลูตัวเอมจ่อภายเฉลยเสียละพะก็จูลานะเชอักลางูตะได้ดะแต่เฉลยโอราลาวาก็แต่ยุนางอักลาขมูยองูสุนใส่เลยยะอานาวันดูฉันก็ข้ามันน่าเสงูตัดได้ดะแต่ชโลชรมุงจูน้ำหลับเขาตัดได้โลงูสุนน่าเสไปมาตุดไปใส่ดะไอ้เต็มครึ่งมีน่าไอ้เทชโรก็จูไปจูน่าเสอักลาไม่งูเอก็งูน่ะอักลีงูไปสุนก็ตัดได้ดะแต่ชโลแต่ลาวไปแต่ยุนังเปนันก็นะเทก็คุมสุนงูได้เลยยะอานาฉันก็ครีน่าเสครีมาน่าเสงูยังจูน้ำหลับเขาหน้าสนครุบเขาไว้เร่งูน่าเชสรังน่าอันตาดูกระไพว่าใส่ดะอันตาดูนะว่าดูฉันเพ่เชอคุดละจังนะสิดูฉันน่ะมาดูปูนี้สินนี้ก็ดูกระกะละจังนะสิดูชารีเรยังเชแต่มาสุดตัวมุกุนว่าก็เขาชรอแต่ฉันสิดูฉันน่ะมาดูขะเนาะสัจจะลาสุงูน่าชรอเพ่ขะสัจจะลาชุนไหนดะชรอมุงขะสัจจะใส่ดะไรทีมกระเทจัดทีมขันทงพริ้งครอกระเทจัดทีมขันทงพริ้งครอเรตัวดะชนะเดจันตัวยังเชขาก็นะก็ลูโลขาทกว่าเชเชียขันทงเดลุบเรชังมัดว่านะเชใบบยอนเรมัดว่าไอดะเฉลยเชอากาขันทงปอนะเชแต่นี้ตัวกระเทจัดทีมพริ้งครองไงก็งดนะทุงเพมสุดละนะเชจันดูคราขาจะงายังตาเดว่าดูฉันพรันงายมาสุดทุมคุณว่าก็ว่าดูก็น่าฉันมวยฉันจินนี่มาครับเพ่ก็เดละน่าชาครูลาเรนนะโอ้งาไม่ชามวยบอกงาไม่ฉันรานี่อาสาวนี่ละสานี่เพ่เชข้าไอ้บอกพูดอปอดจะดูไอ้ดะไปนะสนีสิเพ่มงอาเข็บบังดินน่าจะดูไอ้ดะก็เดน่าอย่างเชชโรวาก็ข้าจะไปน่าไปดูไอ้เทใครบ้านน่าดูง่ายยังมาสุดตุ้มกุนว่าก็ชโรเพ่เขาชโรนังใครบ้านะเซโอ้ฉันจะดูได้ชาสนุงูไอ้ดะชโรมงใครบ้าไอ้เทก็สีไอ้เทฉันต้องก็บ้าเพ่สาธาชาดัดไอ้งูยังข้าบอกปอดจะดูได้ฉันต้องเรนนะเชอากาฉันต้องว่าอาข้างไงว่างูสุนยังมาสุนตุ้มกุนว่าก็นังเพ่อากลาคุมงูสุนใส่เลยยาฉันต้องข้ามาเซนนี่งูสุนไอ้ดะมาตุนน่าชโรก็ฉันต้องก็บ้ากะกาลไงมีเพ่ไปถ้าชาดัดยังเชสนีสิเทชดูได้ฉันต้องไปอังนะเชอากาเขาวันดูฉันว่าอักเรไงว่างูยังมันสุนดุมกุนว่าก็แต่อยู่นังเพออักลีงูคุมสุนงูสุนเสยะฉันครีมัดใส่เรงอะไรงูน่าสุนไอ้ดะแต่คุเรนะมาตุจอมไงยังเชเนี่ยนี้มีก็มันสุนดุมกุนว่าก็ชโรเพเขาชโรลโมสกริมทิมว่าใส่โลงูยังชโรก็กันยังที่นาไรงูไปสันเดะชลวยมาสุดดุมกุนว่าก็พรองกะงูสุดนะพรองเสดะไกรนักกับพรองงดยังไกรบ่าวว่ามาจ่อชโรก็เขาไกรบ่าวว่าเสกราโคดีนางูสัญญังยิ่งคู่สมปุ่มไกรทัดได้ก็ตาเดมกวยกะงูสุดไหนดะชโรก็ลุมูสกริมทิมปุนวานาไกรเครดมาจ่อโอ้ยิ่งคู่สมปุ่มไกรส่งไงเดทูช่างหมดว่าไอ้ดะ
มุสุนดุมกูในวาก็ยี่คูสมปุ่มกตาเดมงช่างไอชาสิงกันก็ช่างงาตัวน่าเชชโรกตาก็ร้องตัวไอชเลยยี่คูสมปุ่มเพวันนัดตัดได้ดะแต่คูยี่คูวันครูวายมาจ่อชโรก็วันครูบุญมัดไอเทมุนนี้มงครูเรนะยี่คูสมปุ่มก็น่าสิงกันเดกกัดปลัวไอดะฉันพี่ขันเอมงครูไอดะแต่มาจ่อชโรก็เขาไงใครก็เท็ดไอโลกันหนึ่งดีนาตางูสุนยังขาเดงูนะไปมาดุนดัดนะเชขาเดว่าสิงดัดไอชเลยก็ชโรวาก็วันครูคังเกามีก็ผีนี้มันลุก็มันลุมุนตุมัดไอชรานี้มงมุนตุมัดเรนะปินมัดไอเทชโรวาคุมติ้งถ้ากากกเรมัดไอดะแต่มาจ่อชโรก็มวยช่องเทก็กากกเรติมแต่มาสุนดุมกุนไว้มาสุชาไอก็นะแต่นี่นะเต็นดูคราชโรเนียคุมก็กากกปินมัดไอเรดะ